นี่แนวหินนะครับสวยมากครับผมนี่เป็นน้ำตกตรงหลังเขื่อนขุนด่านประการชนนะครับให้ดูนะครับมันจะมีทั้งหมด3จุดอันนี้เป็นจุดที่3จุดสุดท้ายครับผมความสวยของมันก็คือมันมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับเนี่ยเรียงกันไปแบบมั่วๆตัวๆแต่ว่ามันก็รวมๆแล้วก็ดูสวยครับผมเป็นสิ่งที่ธรรมชาติจัดสรรขึ้น